รอยเกิดความเสียหายอะทุกอย่างยุ่งไปหมดเลยแต่ว่าเทคโนโลยีของซีนิตตั้งโปรแกรมมาเป็นอย่างดียกเว้นแย่แล้วไททัสเขาต้องเล่นงานเสาให้การควบคุมแน่เลยวิสทานฟาร์มเมจิกวิงซาเลนิกรู้กันเพราะว่าไม่ในกายของฉันที่สัมพันธ์กันกับเขาที่ฉันมีและนี่ช่วยฉันให้ได้อยู่ในน้ำให้ได้ทำภาระและหน้าที่นี่คือพลังใหม่ของเธอรูมแฟรี่แห่งไฟมังกรลงในใต้พื้นแผ่นน้ำให้พลังฉัน transformation ให้ฉันเก่งกาในน้ำในนานๆและนิดมีสิ่งบันดาลใจกันฉันมี power of the sea ที่แฝงกายอยู่รับรู้ถึงเล่นล่าแฟรี่แห่งคลื่นจากหน้าที่ที่ได้รับแรงบันดาลใจรับรู้ถึงภาวะใหม่ในกายของฉันที่สัมพันธ์กันกับภาวะที่ฉันมีภาระแฟรี่แห่งธรรมชาติให้ได้ทั้งภาระและหน้าที่นี่คือพลังใหม่ของเธอให้แบกว่ายลงในใต้พื้นแผ่นน้ำยูซ่าแฟรี่แห่งดนตรีใหม่ในกายของฉันที่สัมพันธ์กันกับภาวะที่ฉันมีและนี่ช่วยฉันให้ได้อยู่ในน้ำให้ได้ทั้งภาระและหน้าที่เซล่าแฟรี่แห่งแสงอาทิตย์ให้แบกว่ายลงในใต้พื้นแผ่นน้ำเทคโนแฟรี่แห่งเทคโนโลยี